เปิดถึงวันที่15 พฤศจิกายนนะหลังจาก15ไปรับปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเลยเปิดอีกทีนึงประมาณกลางเดือนเมษายนก็ปิดช่วงหน้าหนาว